กราบสวัสดีครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมา DIY ตามคำขอครับที่มีเพื่อนๆขอเข้ามาให้ผม DIY เป็นที่พันผูกสายไฟนะครับเขาบอกว่าใช้มือเนี่ยก็เจ็บมือครับใช้ครีมก็ลำบากนะครับจะมีวิธีไหนบ้างนะครับที่ช่วยเบาแรงของเราให้ได้มากที่สุดครับผมก็เลยลอง DIY ออกมาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีในการทำกันก่อนเลยครับโดยวิธีในการทำก็ง่ายๆเลยครับผมใช้วัสดุแค่เพียง2ชิ้นนี้เท่านั้นครับโดยชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นน็อตยิงหลังคาเมทัลชีทนะครับความยาวประมาณ3นิ้ว1ตัวครับแล้วก็จะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมอีก1ตัวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ10มิลลิเมตรครับแล้วก็จะมีขนาดของรูด้านในนะครับอยู่ที่ประมาณ5.8มิลลิเมตรครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำเจ้าเหล็กแป๊บกลมตัวนี้เนี่ยไปตัดความยาวนะครับให้เหลือความยาวอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรกันก่อนเลยครับและในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำเจ้าน็อตตัวนี้มาตัดเอาเฉพาะในส่วนที่เราจะใช้ครับผมจะตัดหัวน็อตออกนะครับแล้วก็ตัดเกลียวตรงนี้ออกครับเราจะใช้แค่เพียงตรงกลางที่ไม่มีเกลียวตรงนี้เท่านั้นนะครับและในขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับผมก็จะนำเจ้าเหล็กแป๊บกลมกับน็อตที่เราตัดออกมาเนี่ยเชื่อมติดเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ครับผมจะเชื่อมให้น็อตเนี่ยยื่นเกินเหล็กแป๊บกลมมาประมาณสัก1 เซนครึ่งนะครับหลังจากที่เราเชื่อมแล้วก็เจเก็บนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าง่ายๆเลยใช่ไหมครับส่วนวิธีในการใช้งานเนี่ยเราก็จะต่อเข้ากับสว่านแบบนี้ครับก็จะต่อเหมือนกับดอกสว่านทั่วไปเลยนะครับเท่านี้เนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ